ไม่ล้าวมือเนาะมือนี้เราก็มีโปรเจกต์อันนึงแมน DIY เตียงสไตล์โมเดิร์นหรือว่าแบบเรียบง่ายเนาะก่อนสิไปซุ้มคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปถ้าท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อได้ที่เบอร์56446366ขั้นตอนแรกเนาะขั้นตอนประกอบเรามีน็อตเราซีน็อตลงแล้วบ่ไม่เราดามลงมานี่อัดหูตัวนี้อัดหูตัวนี้เรามาเบิ่งน้ำกันว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาแนวใดนี่ก็เป็นขั้นตอนประกอบเป็นเตียงเนาะอันนี้เป็นขามันตัวนั้นจะเป็นหัวมันตัวนี้และตัวนี้จะเป็นข้างมันสองข้างมันสิออกมาเป็นหน้าตาหน่อยได้มาเฮามาเบิ่งนำกันเป็นยังไงหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนกับงาน DIY เตียงโมเดิร์นหรือว่าเรียบง่ายเนาะถ้าท่านใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปถ้าท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อได้ที่เบอร์56446366สินค้าตัวนี้แมนราคาอยู่ที่2,700,000 กีบเท่านั้น